นกไข่ค้างสังเกตอาการยังไงและมีวิธีดูแลรักษายังไงนะครับนกไข่ค้างมักเกิดจากตัวนกเองที่มีสุขภาพอาจจะไม่แข็งแรงนะครับขาดพวกแคลเซียมหรือวิตามินต่างๆหรือนกที่มีขนาดอ้วนเกินไปมีน้ำหนักตัวเยอะเกินไปหรืออาจจะเกิดจากไข่ใบใหญ่ไข่มีความผิดปกติของรูปทรงและที่สำคัญนะครับอาจจะเกิดจากความกังวลของตัวนกเองทำให้นกไม่กล้าไข่ถึงติดอยู่ในก้นนะครับการของนกที่ไข่ค้างนะครับนกจะมีอาการซึมกินอาหารได้น้อยลงไม่มีแรงหายใจเร็วหายใจติดขัดและก้นจะตุงนะครับเพื่อนๆสามารถสังเกตได้ว่านกทิ้งระยะช่วงของการไข่ไปหลายๆวันโดยที่ไม่มีไข่ออกมาสักทีนะครับถ้านกมีอาการแบบนี้นะครับเพื่อนๆควรจะต้องรีบพาน้องไปหาหมอนะครับ